สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับช่วงนี้แน่นอนเรื่องการแพทย์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดต้องมีคำถามใหญ่ด้วยซ้ำไปว่าระหว่างสุขภาพกับเสรีภาพคุณจะเลือกอะไรแล้วก็มีการถกแถลงกันพอสมควรนะครับแต่ท้ายที่สุดผมก็เชื่อว่ามนุษย์เรานั้นคงไม่อยากจะเลือกระหว่างสุขภาพกับเสรีภาพคงจะอยากจะได้ทั้งสองอย่างอยู่ที่ว่าเราจะทำให้เราสุขภาพดีขณะเดียวกันเสรีภาพของเรานั้นในฐานะมนุษย์อยู่ในสังคมยังจะไปด้วยกันได้แต่บางครั้งการที่เรายุติทำอะไรบางอย่างเพื่อจะรักษาสุขภาพก็อาจจะไม่ใช่เป็นความรู้สึกเสียเสรีภาพตรงกันข้ามถ้าเรารักษาสุขภาพดีนะเราก็จะมีชีวิตที่ดีที่จะทำให้เสรีภาพมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นมันเป็นการถกเถียงกันทั้งในหลักวิชาการและทางปฏิบัติครับกิจการต่างๆในช่วงนี้โรงพยาบาลมีส่วนสำคัญมากเราเห็นว่าบทบาทของแพทย์ครั้งนี้ที่ทำให้การบริหารโควิด -19 ของประเทศไทยมีชื่อเสียงอยู่ในระดับต้นๆของโลกเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเรื่องของคุณภาพมาตรฐานการแพทย์นอกเหนือจากทางรัฐบาลแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนก็สำคัญครับเพราะว่าโรงพยาบาลของรัฐแห่งเดียวไม่พอและโรงพยาบาลเอกชนก็จะต้องมีบริการมีการให้ความมั่นใจกับประชาชนต่อเนื่องโดยเฉพาะภาวะที่เรียกว่า New Normal หลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยวิถีชีวิตใหม่มันก็จะเกิดขึ้นโรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ยก็ต้องปรับตัวครับและผมก็เห็นหลายโรงพยาบาลที่ต้องปรับตัวแล้วก็อยู่แถวหน้าของความเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเอกชนที่ผมเห็นว่าทันสมัยปรับตัวและที่สำคัญคือรักษาคุณภาพไม่มีการประนีประนอมคุณภาพแม้ว่าจะเกิดภาวะที่บางครั้งเนี่ยพอเข้าภาวะฉุกเฉินก็อาจจะมีการปรับโน่นตัดนี่แต่ว่าเท่าที่ผมเคยพูดคุยกับคุณหมอหลายท่านของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็คงได้ยินได้ฟังนะครับว่าเรื่องของมาตรฐานคุณภาพสำคัญที่สุดแต่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการตลาดครับบางคนอาจจะลืมไปนะครับว่ามีหมอแล้วเนี่ยมีคุณภาพทางด้านบริการดีแล้วเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยต้องมีการตลาดและการตลาดนี้ก็ปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับผมสนใจมากคือ Digital Transformation จะกระทบการตลาดอย่างไรโดยเฉพาะการตลาดของโรงพยาบาลเอกชนนะครับเช้าวันนี้ผมชวน Chief Marketing Officer กับ CMO ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์คุณณภัทร เปาโรหิตมาเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าคุณณภัทรต้องปรับตัวอย่างไรการตลาดโรงพยาบาลต้องทำอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับคุณณภัทรครับสวัสดีค่ะคุณสิทธิชัยสวัสดีครับคุณณภัทรยินดีค่ะผมเคยคุยกับคุณณภัทรหลายครั้งแต่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่ว่าบทบาทของการตลาดในภาวะเช่นนี้แม้กระทั่งก่อนโควิด -19 นะคุณณภัทรก่อนโควิด -19 เนี่ยก็เจอกับความเปลี่ยนแปลงมากมายดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมาแล้วพอยิ่งเจอโควิด -19 ผมว่ายิ่งต้องปรับตัวถ้าเป็นกายกรรมต้องตีลังกาหลายตลบที่จะอยู่มาได้แล้วคุณณภัทรไล่ฟังหน่อยแอคโรแบทเลยนะต้องตีลังกาไม่ใช่แต่ก่อนนี่ตีลังกา1 ชั้น 2 ชั้นพอโควิด -19 มาต้องตีลังกาหลายชั้นเลยเนี่ยนะครับเล่นท่ายากใช่ไหมครับยากขึ้นท่ายากขึ้นคุณณภัทรลองเล่าสิครับก่อนโควิดเนี่ยการตลาดทางโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเจอกับสิ่งท้าทายอะไรหลังโควิด -19 ขณะนี้เจอแตกต่างกันยังไงครับค่ะแล้วย้อนกลับไปนะคะเมื่อก่อนหน้านี้นานแล้วเลยอาจจะสักยุค90 80 90เนี่ยสำหรับโรงพยาบาลทั่วไปคำว่าการตลาดนี่ถือว่าเป็นคำบาปนะคะคุณสิทธิชัยเราพูดไม่ได้เพราะโรงพยาบาลมีหน้าที่รักษาผู้ป่วยไม่ได้มีหน้าที่โฆษณาตัวเองว่าตัวเองดีอย่างไรนะคะเรียกว่าเป็นการเป็นคำบาปเลยอันนี้ดร.วิทยาเป็นคนพูดเองคำนี้นะคะไม่ได้พูดทีนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงก่อนโควิดเนี่ยที่เราได้เห็นก็คือเริ่มมีสิ่งที่เราเรียกว่าการทำ hospital marketing ขึ้นมานะคะเราก็จะเห็นโรงพยาบาลลุกมาในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยที่เกิด digital disruption เนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีการเปิด Facebook นะคะมีการทำ infographic มีการทำวิดีโอคอนเทนต์ใส่ไว้ใน YouTube มีการสัมภาษณ์หมออันนี้มันเกิดช่วงไหนที่ลักษณะการโรงพยาบาลอันนี้น่าจะ digital transformation ก็น่าจะในยุคของเลท
10 ปีได้2010ใช่ 10 ปีประมาณในยุคของ 10 2010เนี่ย ครับ 2000 นี่ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด ก็ยังถือว่าโอ้โรงพยาบาลนี่จะมาโฆษณาตัวเองหรือจะมาทำการตลาดไม่ได้นะคะ ใช่ แต่ทีนี้พอเกิดโควิดขึ้นเนี่ยโควิดนี่เราจะต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่เป็นคริสิสครั้งใหญ่ที่เห็นแล้วเนี่ยมันกระทบทั้งในแง่ของ financial ทั้ง economic ใช่ แล้วก็ทั้งในแง่ของ humanitarian หมายถึงในแง่ของความเป็นมนุษย์นะคะที่คุณสุทธิชัยพูดเรียนเมื่อกี้เรื่องของเสรีภาพเรื่องของอะไรน่าสนใจทีนี้พอเกิดตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยหมายความว่ายังไงโรงพยาบาลต้องปรับตัวอีกรอบหนึ่งและพัดอยากจะนำเสนอว่าการปรับตัวในครั้งนี้หมายความว่าโรงพยาบาลจะต้องเอาเรื่องของแบรนดิ้งเข้ามาช่วยในการทำการตลาดแล้วไม่ใช่มาร์เก็ตติ้งอย่างเดียวใช่แล้วถามว่าแล้วทำไมต้องใช้แบรนดิ้งล่ะคะเพราะว่าคุณสุริชัยจะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่คนที่จะประสบความสำเร็จหรือคนที่จะ survive แล้วก็ยืนอยู่ได้เนี่ยคือต้องมีคุณลักษณะของการมี compassion lead นะคะมีการแสดงความเห็นอกเห็นใจมีการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความแสดงเรายังมีตู้ปันสุกด้วยตอนนี้ตู้ปันสุกที่หน้าบ้านใช่ไหมคะเราก็เอาของไปใส่กันใช่ครับประเด็นหนึ่งคนไทยหรือว่าสังคมไทยได้อยู่รอดได้เพราะเรามีสิ่งนี้มันมี compassion ต่อกันมีความเอื้ออาทรต่อกันมีความเสียสละเราเห็นข่าวที่ว่าอาม่าหรืออะไรหน้ากากตัวเองไม่มีใช้อ่ะแต่อยากจะเอาไปบริจาคให้คุณหมอที่โรงพยาบาลอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลในฐานะเรียกว่าในฐานะคนแถวหน้าสำหรับเรื่องโควิดเลยนี่แหละนะคะโรงพยาบาลจึงต้องปรับตัวมาทำแบรนดิ้งนั่นคือหมายความว่าจะต้องแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจหรือการมีส่วนร่วมกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้และต้องแสดงถึงประสบการณ์ส่วนร่วมอะไรต่างๆคือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมส่วนหนึ่งของสังคมร้อนเราร้อนสังคมหนาวเราก็หนาวด้วยหมายความว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่แยกตัวเองออกมาฉันเป็นหมอฉันไม่รู้ละเธอไม่สบายเธอก็มาหาฉันกันละกันเธอเป็นอะไรฉันไม่สนใจไม่ได้ใช่แล้วเราต้องเข้าหาต้อง engage คนแล้วต้องมี dialogue ที่จะ engage กับสังคมใช่ไหมคะซึ่งอันนี้คือการทำแบรนด์ไม่ใช่การทำ marketing นะคะประเด็นที่สองทำไมโรงพยาบาลต้องทำ branding จะเห็นได้ว่าพอเกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้เสียเหรอคะ stakeholder ทั้งหลายที่เราจะต้องทำการบริหารจัดการใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยยิ่งในโลกของโซเชียลมีเดียข่าวออกไปเร็วข่าวออกไปบางทีมันเป็นข่าวที่สร้างให้เกิดความเข้าใจผิดกับสถานพยาบาลได้เป็นข่าวผิดเป็นข่าวลวงเป็นอะไรเงี้ยโรงพยาบาลก็ต้องใช้เทคนิคหรือว่าวิชาความรู้ทางด้าน public relation เนี่ยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงต้องสื่อสารนะคะต้องมาสื่อสารใช่ไหมคะหรือว่าให้คนอื่นพูดแทนเราก็ได้เราไม่พูดเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการทำแบรนดิ้งทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือที่เราบอกว่าที่เราย้อนกลับไปที่เราบอกว่าเดี๋ยวนี้เห็นคนมาทำมาร์เก็ตติ้งกันละโรงพยาบาลมาทำมาร์เก็ตติ้งแต่ทำมาร์เก็ตติ้งแบบตัวเองเป็นคนพูดนะแล้วตัวเองดียังไงตัวเองเก่งยังไงใช่แต่พอแบรนดิ้งเนี่ยทำยังไงให้บุคคลที่3พูดแทนเราค่ะอ๋อใช่ให้ testimonial พูดแทนเราให้ผู้ใช้บริการพูดแทนเราคือถ้าพูดเองเนี่ยนะว่าเราดียังไงเนี่ยก็คือโฆษณาแต่ว่าคำว่าการตลาดหมายถึงการที่เราต้องฟังผู้บริโภคฟังสังคมฟังผู้ที่มีส่วนได้เสียใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วให้เขาทำยังไงให้เขาพูดแทนเรานภัสขออนุญาตคงต้องรบกวนยกตัวอย่างของบำรุงราษฎร์ละกันค่ะเพราะเป็นตัวอย่างที่ตัวเองทราบดีได้เลยเมื่อตอนที่คุณลิเดียกับคุณแมทธิวนะคะที่เข้ามารักษาที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเราก็ในฐานะที่ในเรื่องของความลับของคนไข้เราเปิดเผยไม่ได้นะคะว่าคุณลิเดียกับคุณแมทธิวมารักษาที่เราจนกระทั่งรักษากันอยู่เดือนหนึ่งคุณลิเดียเขาวอรี่มากเขาวิตกกังวลมากเลยว่าแล้วเขาจะหายไหมเขาจะได้กลับไปหาลูกไหมแล้วก็วินาทีที่เขารู้ว่าเขาจะกลับไปหาลูกได้เนี่ยคุณสุทธิชัยคงได้ชมคลิปของคุณลิเดียออกมานะคะคนวันนั้นคนไทยมีความสุขกันทั่วประเทศเลยแกก็เล่าให้เห็นตั้งแต่ตอนอยู่ในโรงพยาบาลแกอยากจะร้องเพลงให้หมอให้พยาบาลก็แสดงความขอบคุณแกก็ไปร้องในห้องน้ำของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แกก็อัดคลิปอัดอะไรออกมา
คนดู11 ล้าน โอ้โหโอ้โห คืออันเนี้ยบำรุงราษฎร์ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยแกทำของแกเองถูกต้องอันนี้คือให้คนที่3พูดแทนเราแล้วก็แกก็ถ่ายให้เห็นโลโก้โรงพยาบาลขายอะไรก็จะมีประกอบไปด้วยบำรุงราษฎร์ใช่ไหมมีราชวิถีก็เล่าออกมานะคะอันนี้ทำยังไงให้คนที่3พูดแทนเราซึ่งมันต้องออกมาจากใจของคนไข้จริงๆมันต้องเป็นธรรมชาติแล้วมันไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปขอแต่ว่าคนไข้เองหรือคนที่เกี่ยวข้องเองมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วอยากจะสื่อว่าเวลามีอะไรดีๆเนี่ยเราก็ควรที่จะแสดงความชื่นชมในสังคมไทยค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะที่โรงพยาบาลต้องปรับตัวเสร็จแล้วนอกจากทำแบรนดิ้งแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นนะคะว่าพอเกิดโควิด -19 ขึ้นเนี่ยมีโรงพยาบาลทำ product ออกมาหลาย product ซึ่งเป็น product ที่พยายามที่จะเข้าไปหาตัวคนไข้คุณสุริชัยนึกถึงธนาคารใช่ไหมคะธนาคารเมื่อก่อนเนี่ยสมัยนานแล้วเลยเวลาเราจะกู้เงินธนาคารแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องไปพบต้องไปขอเข้าพบผู้จัดการยากมากชีวิตลำบากมากนอนไม่หลับหลายวันนอนไม่หลับจะให้กู้ไม่ให้กู้ใช่เสร็จแล้วธนาคารก็ปรับตัวโดยการต้องเปิด retail banking เยอะๆมีสาขาเต็มไปหมดเลยเพื่อให้คนเนี้ยแล้วก็เริ่มง้อลูกค้าละมีโทรมาตามเราละใช่ไหมคะคุณสุทธิชัยสนใจจะใช้ไหมใช้สินเชื่อไหมอะไรต่างๆคุณสุทธิชัยไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วแน่นอนใช่แล้วเสร็จแล้วจนถึงขนาดมาทุกวันนี้ทำไงคะต้องยุบสาขาเลยแล้วก็ทำเป็น virtual banking ใช่ของโรงพยาบาลก็เหมือนกันคือเมื่อก่อนโรงพยาบาลเราอยู่ที่นี่เธอเป็นอะไรเธอก็เข้ามาหาฉันเธอไม่เป็นอะไรเธอก็ไม่ต้องมาเข้ามาหาเดี๋ยวนี้เราต้องไปหาที่บ้านเราเห็นในบริการของโฮมแคร์เกิดขึ้นที่บ้านเข้าไปถึงในมือถือเขาใช่ฉีดวัคซีนอะไรต่างๆหรือว่าอีกหน่อยก็จะมีไปทำแผลที่บ้านละคนที่เป็นแผลเรื้อรังอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีเทเลเมดิซินเกิดขึ้นที่เรารู้จักกันเทเลคอนซัลเทชันการปรึกษาโทรเวชกรรมนภัสอยากเรียกตรงนี้ว่ามันเป็นคอมมอดิตี้ทุกโรงพยาบาลทำเหมือนกันหมดแต่ทำยังไงให้ตัวเราแตกต่างเราก็ต้องสร้างแบรนด์ต้องเอาวิชาความรู้ทางแบรนด์เนี่ยมาสร้างมาปั้นเรื่องของเราให้แตกต่างทุกคนทำแล้วใช้คำว่า drive through service นะคะ drive through ใช่ drive through service ก็คือขับรถเข้าไปฉีดยาจึ๊กออกมาได้เลยแต่ก่อนนี้ drive through นี่ก็คือแวะไปซื้อกาแฟแล้วก็ไม่ต้องลงจากรถใช่ไหมใช่หรือว่าดูหนังdrive through แล้วก็ขับรถเติมน้ำมัน drive through ไม่ต้องลงจากรถที่โรงพยาบาลก็จะมี drive through ฉีดแต่วันนี้ฉีดยานี่ไม่ต้องลงจากรถถูกทีนี้ทุกคนก็พูด drive through กันหมดบำรุงราษฎร์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราพูด drive through คนอื่นก็จำเราไม่ได้เราก็เลยมาใหม่เราบอกเราทำ60 second service ว้าว60 second 1 นาทีนะ60 second ไม่ใช่60 minute 60 วินั่น60 minute นั่นรายการทีวี60 second service ก็คือจอดรถปั๊บเนี่ยเข้าจะทำอะไรจะรับยาก็ได้นะคะจะฉีดวัคซีนก็ได้นะคะทีนี้เวลาออกไปอย่างนี้ต้องมั่นใจนะคะว่าทำได้จริงอันนี้ผมก็เลยจะถามคุณนภัสผมก็จะถามคุณนภัสในฐานะการตลาดว่าที่เราสร้างแบรนดิ้งที่เราสร้างความแตกต่างที่เราบอกว่าเราบริการดีสุดเนี่ยที่คุณนภัสในฐานะนักการตลาดต้องมั่นใจว่าฝ่ายที่เขาให้บริการทำได้ตามนี้นะใช่ไหมทำไม่ได้นี่เสียเลยนะแบรนดิ้งนี่ทั้งที่เป็นบวกเป็นลบไปเลยนะครับโอ้โหอันนี้นะคะคุณพัชรพงศ์ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Special Unit ตรงนี้เนี่ยแกเดินตรวจดูเองเลยนะเดินตรวจดูเองเลยว่าทำได้จริงนะใน1 นาทีเนี่ยแต่ว่า1 นาทีหมายความว่าจะต้องกรอกประวัติอะไรให้พร้อมก่อนนะคะแล้วก็ลงไปปั๊บได้รับบริการถ้าทำเป็น one stop service จบใน1 เดียวค่ะคืออันนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็น commoditization เลี่ยงการเป็นเขาเรียกอะไรสินค้าโภคภัณฑ์ที่ทุกคนต้องเหมือนกันหมดก็ต้องเอาแบรนด์เอาเรื่องราวของแบรนด์เข้ามาปั้นนะคะแล้วน่ากลัวไปกว่านั้นอีกมันจะขยับระดับการให้บริการไปเป็นเขาเรียกว่า hyper personalization ภายหลังจากโควิดเมื่อก่อนเราทำแค่ personalized medicine ใช่ไหมคะที่จัดดิมิตเคยเล่าให้คุณสุทธิชัยฟังแต่อันนี้ต้องขยับไปในระดับ hyper คือ
ต้องเข้มข้นมากต้องทำ data driven ต้องทำแล้วไม่ได้ทำแค่ data driven คือมันจะต้องทำการ prediction หรือว่าทำการคาดการณ์ไปเลยว่าคนไข้อาจจะต้องการ product อะไรใช้มีความต้องการการรักษาใหม่ใช้ AI เอาข้อมูลเข้ามาเพื่อที่จะอ่านนอกจากการ treat คือการรักษาณขณะนี้ยังจะต้องใช้ข้อมูล Big Data AI เนี่ยและแน่นอน personal care ด้วยนะหมอเองก็ต้องดูแลส่วนตัวเพื่อที่จะนำไปสู่ว่าจากนี้ไปคนไข้คนนี้อาจจะต้องการอะไรบ้างฉะนั้นเราคาดการล่วงหน้าใช่แล้วก็บอกได้ว่างั้นจะต้องทำอะไรต่อไปค่ะฉะนั้นการไปโรงพยาบาลนะคุณณภัทรประสบการณ์ของผมก็เชื่อว่าคุณณภัทรตั้งแต่เด็กๆการไปโรงพยาบาลเป็นเรื่องน่ากลัวมากถูกค่ะพ่อแม่เราบอกเนี่ยเดี๋ยวไปหาหมอโอ้ไม่เอาอะนะกลัวด้วยฉีดยามั่งกลัวว่าพยาบาลดุมั่งหมอดุมั่งนะแล้วก็ต้องรอนานเลยอะไปโรงพยาบาลนี่เป็นtorture นะคือเป็นความทุกข์ทรมานตื่นแต่เช้าไปเอานั่งรอกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ฉะนั้นถ้าวันไหนโรงพยาบาลเนี่ยการทำงานทำการไปโรงเรียนเลิกเลยต้องลาเลยใช่ไหมแต่นี่มันคนละโลกเลยใช่ไหมใช่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถ้าไม่อยากป่วยเราก็ทำเรื่องของการดูแลเชิงป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมคะเอาไว้ก่อนมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเขาไม่เอาเขาอยากจะเดินได้ไปจนเขาบอกเขาอยากจะเดินได้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตของเขาใช่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะทำเรื่องการป้องกันเยี่ยมเลยประโยคนี้ผมต้องจำไว้ผมต้องการเดินได้จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตไม่ต้องการนอนติดเตียงนะไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเรากันไว้ก่อนเลยดูแลมันจะมีการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันอยู่นะคะครับค่ะแล้วก็ทีนี้การมาของโควิดเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งนี้ค่ะคุณสุทธิชัยนะคะขอเรียกมันว่าเป็น moment based marketing moment based คือพอโควิดเข้ามาปั๊บท่านประธานธนินทร์ เจรวนนท์เนี่ยเคยพูดไว้ว่าต่อให้มีอุปสรรคยังไงในวิกฤตการณ์ยังไงเนี่ยเราก็มีหน้าที่จะต้องมองหาแสงสว่างหน้าที่เราใช่คือโควิดนี่จะบอกว่ามันเป็นวิกฤตมันก็เป็นวิกฤตแต่จะมองให้เป็นโอกาสอันนี้คือโอกาสมหาศาลของโรงพยาบาลโอกาสมหาศาลของสถานพยาบาลโอกาสมหาศาลของประเทศไทยในเรื่องของ medical tourism นะแล้วก็โอกาสมหาศาลของนักการตลาดที่ทำงานที่โรงพยาบาลใช่แล้วโอกาสมหาศาลของ hospital marketing ไม่มีตอนไหนจะดีไปกว่าตอนนี้อีกแล้วนะคะต้องโกยไว้เพราะว่าอะไรคนไทยนี่ติดตามข้อมูลข่าวสารกันถี่ยิบเลยเรื่องโควิดนี่โอ้โหคือโพสต์อินโฟกราฟิกอะไรกันออกไปอาจารย์หมอออกมาพูดให้ความรู้นี่คนติดตามฟังกันเยอะมากใช่ผมบอกคุณณภัทรได้เลยนะว่าตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยสิ่งที่ผมทำออนไลน์เนี่ยรายการสุทธิชัยไลฟ์ก็ดีรายการพูดวิเคราะห์ชวนคุณหมอมาคุยเนี่ยมีคนดูเพิ่มขึ้นหลายเท่าแล้วก็สนใจตัวเลขแต่ก่อนนี้คนไทยจะไม่ค่อยสนใจโอ้ตัวเลขเยอะไม่เอาไม่ฟังแต่พอหมอมาอธิบายมีซีนาริโอ1 2 3นะถ้าเราระวังเป็นอย่างนี้ถ้าเราปล่อยเป็นอย่างนี้ตัวเลขเป็นอย่างนี้แล้วต่างประเทศด้วยนะตอนนี้ประเทศบราซิลขึ้นมาอันดับ2รัสเซียไต่ขึ้นมาแล้วนะคนสนใจมากดังนั้นนี่คือโอกาสของการสร้างความตระหนักใช่ไหมคุณณภัทรใช่ค่ะถูกนี่เราจะเห็นเลยหลายโรงพยาบาลทำออกมาทำได้ดีจังเลยนะคะณภัทรภูมิใจมากเลยค่ะในเพื่อนร่วมวงการก็ทำออกมาจะมีอินโฟกราฟิกออกมานะคะทำกันได้น่าสนใจแล้วก็มีคลิปของคุณหมอออกมาพูดมาอธิบายนะคะไม่ต้องไปไกลคุณหมอทวีสิงห์ของเราเนี่ยใช่ไหมโอ้เป็นดาวรุ่งจากนักจิตวิทยาเนี่ยได้แพทย์มากลายเป็นนักสื่อสารสุดยอดใช่ไหมค่ะหรือเอาบำรุงราษฎร์ก็มีคุณหมออาจารย์วิชัยที่คุณสุทธิชัยเจอหลายรอบอาจารย์วิชัยก็เพิ่งไปรับรางวัลมาใช่ไหม Heroes เป็น Heroes of the Community ซึ่งทางสภามวยโลกนะคะสภามวยโลกมอบรางวัลนี้ให้อาจารย์วิชัยนี่ผมต้องชื่นชมนะไม่ใช่ว่าเพราะว่าเรารู้จักกันเนี่ยแต่ว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยหมอเนี่ยนะซึ่งปกติแต่ก่อนเนี่ยภาพของหมอคือสื่อสารไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะพูดได้แต่ดูคนไข้เฉยๆนะภาพของหมอแต่ก่อนแต่ว่าเท่าที่ผมได้สัมผัสเองเนี่ยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็โรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยหลายแห่งเนี่ยโดยเฉพาะในกรณีโควิดเนี่ยหมอของศิริราชหมอจุฬาเนี่ยพูดเก่งมากแต่บำรุงราษฎร์ผมไม่ทราบว่าทำยังไงเอาหมอที่เก่งนะเก่งทางด้านแพทย์เนี่ย
มาเป็นนักสื่อสารพูดอธิบายเล่าเรื่อง สนุกแล้วก็เข้าใจชัดเจน ตรงนี้ต้องถือว่าเป็น asset เป็นสินทรัพย์มีคุณค่ามากเลย เพราะว่าหานักการแพทย์หมอบุคลากรทางการแพทย์ที่สื่อสารพูดจาอธิบายและเข้าใจความสงสัยความอยากรู้อยากเห็นคนอื่นเนี่ยมีน้อยมาก ค่ะเข้าใจว่าร้องเพลงเก่งไหมคะหมอบำรุงราษฎร์ร้องเพลงเก่งแทบจะทุกคนใครไม่ร้องเพลงเก่งสงสัยแม่เพราะร้องเพลงเก่งก็เลยมีทักษะในการสื่อสารกับคนอื่นมี interpersonal skill ที่ดีถูกต้องตอนนี้เนี่ยพอเจออย่างนี้เนี่ยสิ่งที่นักการตลาดอย่างคุณณภัทรทำเนี่ยก็คือ branding เสร็จก็ต้องมาดูเรื่องของการที่จะทันกับ new normal ที่วางเอาไว้คิดเอาไว้เนี่ยทำยังไงแล้วก็เราจะต้องปรับตัวยังไงครับค่ะแล้วพัดยกตัวอย่างของโควิดแล้วกันนะคะอย่างตัวโควิดเนี่ยคุณสุทธิชัยยังไง content is king นะถูกต้องยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำโรงพยาบาลเนี่ยยังไงคอนเทนต์ก็คือสิ่งที่จะทำให้เราชนะแน่นอนหรือว่าจะทำให้เราเพลียงพล้ำกับผู้อื่นนักการตลาดโรงพยาบาลเนี่ยปกติสมมติเราจะต้องประชุมกันใช่ไหมคะเราจะต้องคิดว่าเราจะยิงคอนเทนต์เรื่องอะไรดีต่อให้เป็นเรื่องของโควิดก็เถอะมันต้องมีมุมมองในการนำเสนอเราต้องทำตัวเป็นเหมือนคุณสุทธิชัยเป็นเหมือนนักข่าวแสวงหาความรู้ข้อมูลตลอดเวลาอัปเดตตัวเองตลอดเวลาความรู้รอบโต๊ะเนี่ยหาประเด็นหาอะไรที่จะเอามาคุยแล้วที่สำคัญก็คือเวลาเราพูดเราก็ต้องพูดไม่ซ้ำกว่ากับที่ท่านอื่นเขาพูดไปแล้วใช่ไหมคะต้องพูดเรื่องใหม่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมองมีการมุมซึ่งวิธีหนึ่งเนี่ยใช่แน่นอนทุกที่แหละทุกโรงพยาบาลก็ใช้ AI เข้ามาจับใช้เครื่องมือในการ tracking เยอะแยะไปหมดว่าตอนนี้คนสนใจอะไรแต่ในที่สุดแล้วสิ่งที่จะทำให้โรงพยาบาลชนะเนี่ยโรงพยาบาลนั้นๆชนะเนี่ยคือมันจะต้องเกิดจากประสบการณ์ของคนทำการตลาดและเกิดจากสิ่งที่เราเรียกว่าpatient insight หรือความเข้าใจความต้องการของคนไข้อย่างแท้จริงเพื่อจะเอามาประมวลและทำเป็นสตอรี่ในเรื่องโควิดได้แล้วพัดยกตัวอย่างแล้วขอบอกเลยนะนักการตลาดเนี่ยจำเป็นต้องคุยกับคนที่เยอะที่สุดใช่ต้องคุยใช่ก็เนี่ยนะคะถึงต้องมาคุยกับคุณสุทธิชัยบ่อยๆมาขออัปเดตมาขอวิชานะคะต้องคุยกับโภชนากรคุยกับหมอคุยกับคนไข้ใช่ครับเพื่อเอาสิ่งเหล่านี้มาประมวล AI มันทำให้เราไม่ได้หรอกค่ะใช่ครับในแง่ของอินไซต์ในแง่ของความรู้สึกไม่ได้ก็พอดีเรามีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับโภชนากรที่นี่แล้วตอนเรื่องโควิดเนี่ยเราก็คิดว่าทำไมเราถึงไม่ทำสื่อเรื่องอันที่หนึ่งเราควรจะสื่อว่าในโควิดเนี่ยมีใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากกว่าคนอื่นมากกว่าปกติเราก็เห็นแล้วคนผู้ที่เป็นโรคหัวใจมีอาการของไตมีอาการของเบาหวานผู้สูงอายุนะคะหรือว่าผู้ที่มีอาการของมะเร็งในบางอย่างเราก็ไปคุยกับทางนักโภชนากรเรามีโภชนากรที่ชื่อคุณคิตตี้เนี่ยนะคะแกทำอยู่ที่โรงพยาบาลที่ยูทาห์ในอเมริกาอยู่หลายปีก่อนจะมาอยู่กับเราเป็นโภชนากรเฉพาะ specialist เฉพาะด้านเลยแกก็อธิบายให้เราฟังว่าถ้าเป็นโรคไตต้องทานอาหารแบบนี้เพื่อป้องกันตัวจากโควิดหรือเป็นเบาหวานก็ต้องทานแบบนี้เพื่อป้องกันตัวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนี่ว่างๆผมต้องชวนคุยแล้วนะคุณคิตตี้เนี่ยเนาะเรื่องอาหารใช่ต้องชวนคุยเลยสำคัญมากแล้วก็นักโภชนากรของบำรุงราษฎร์อะค่ะมีหลายท่านเลยนะคะดีมากครับก็เนี่ยก็ทำออกมาแล้วก็พยายามดีไซน์อินโฟกราฟิกให้มันน่าสนใจออกมาอย่างเงี้ยคนก็จะแชร์กันเยอะมากใช่ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าหนึ่งเราต้องมีความเร็วถูกไหมคะใช่ครับคิดได้ไวก่อนคนอื่นว่าจะทำเรื่องอะไรมีความแตกต่างแต่ในขณะเดียวกันต้องมีความถูกต้องครับเป็นโรงพยาบาลสื่อสารอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวยุ่งกันไปใหญ่นะคะเหมือนที่คนชอบแชร์กันว่าน้ำมะนาวจะรักษาโรคมะเร็งได้อย่างเงี้ยเป็นโรงพยาบาลปล่อยแบบนี้ไปไม่ได้ครับก็ต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะคะจากผู้เชี่ยวชาญในกรณีนี้ตรวจสอบแล้วจากโภชนากรเราถึงปล่อยออกไปได้ครับNew Normal ก็หมายความว่าคนทั่วไปจะสนใจข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์มากขึ้นความระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองก็จะสูงขึ้นซึ่งก็แปลว่าก็เป็นโอกาสอันสุดยอดสำหรับคนที่อยู่ในวงการนี้อย่างคุณณภัทรเนี่ยมองเห็นเลยว่า
เราก็จะได้ตอบโจทย์ตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของคนทั่วไปเกี่ยวกับสุขภาพ การดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็การสามารถที่จะสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งก็จะง่ายขึ้นเยอะใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณสุทธิชัยคิดถึงเมื่อก่อนสมัยเราทำงานสิคะเราต้องกว่าเราจะออกอาร์ตเวิร์กแต่ละชิ้นได้ คงไม่มีใครจำได้แล้วเราจะต้องโอเควางเลเยอร์ส่งไปยิงโบรไมด์ตอนนี้โบรไมด์ไม่มียุคของเราคือยุคถ่ายรูปยุคของเราคือถ่ายรูปใช่ถ่ายรูปต้องใช้ฟิล์มโกดักฟิล์มฟูจิต้องเข้าห้องมืดใช่ทำคำผิดก็ต้องยิงโบรไมด์ใหม่คุณนภัสยังไม่รู้ว่าผมเนี่ยเริ่มต้นด้วยความยากลำบากยังไงการเรียงพิมพ์หนังสือพิมพ์ต้องใช้ตัวตะกั่วเขาเรียกว่าใช้ตัวตะกั่วนี่นะครับเรียงพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ดีดนะครับก็สมมติเราจะเขียนคำว่านภัสเนี่ยเราต้องเอาตัวตะกั่วนอหนูมาแปะแล้วก็สระแล้วก็วันไหนตัวสระมันน้อยมันหายไปเพราะใช้บ่อยมันเป็นมันก็ต้องมีปัญหาว่าไม่เห็นอากาศหายไปไหนนะสอเสือคนรุ่นนี้คิดไม่จินตนาการไม่ออกหรอกว่าสมัยหนึ่งเนี่ยไม่นานด้วยนะมันไม่ใช่เป็น100 ปีก่อนนะมันแค่20 ปี30 ปีก่อนเท่านั้นนะแต่โลกวันนี้มันเร็วมากดังนั้นสำหรับผมเนี่ยมันคือของขวัญจากสวรรค์เลยอะที่มีเทคโนโลยีที่ช่วยทำงานได้เร็วขึ้นเราใช้สมองเราไปคิดอะไรมากกว่าเราไปทำงานรูทีนมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าวงการแพทย์นักการตลาดอย่างคุณนภัสก็เหมือนกันใช่ไหมค่ะถูกค่ะก็ถึงขอเรียกตัวนี้ว่าเป็น moment based marketing ที่เมื่อกี้พูดที่เมื่อกี้เรียนนะคะ moment based marketing แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ moment based marketing มันเป็น micro moment แล้วโลกเปลี่ยนเร็ว micro moment เลยคือแล้วพอมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยนะคะใช่แบบเศษส่วน60 second เลยคือต้อง real time นะต้องรีบจับมาให้ทันใช่ต้อง real time ครับนะคะน่าสนใจมีตัวอย่างไหมจำไว้เร็วต้องถูกต้องนะคะมีตัวอย่างไหม moment based marketing เนี่ย moment based marketing ในโควิดเห็นได้ชัดมากอย่างเคสของคุณลิเดียคุณแมทธิวนี่ก็จัดได้ว่าเป็น moment based marketing เก็บความลับเรื่องนี้มาตลอดไม่เปิดเผยไม่ได้เพราะด้วยจริยธรรมด้วยอะไรต่างๆเปิดเผยไม่ได้ว่าลิเดียแมทธิวอยู่ที่นี่จนปั้งสวนออกไปเลยในวันที่นภัสยังนึกไม่ถึงเลยว่าแกจะทำมิวสิกวิดีโอออกมาขนาดนี้แล้วไม่ได้บอกแล้วไม่ได้แจ้งเราใช่ไหมไม่ได้แจ้งเราใช่ไหมไม่เขาเก็บเป็นความลับโอ้สุดยอดอาจจะรู้กันกับทางคุณแจ็คที่เป็น corporate PR แต่นภัสจะไม่ทราบโอ้โหออกมาเห็นตายแล้วทำให้เราขนาดนี้เราดีใจมากเลยมีราชวิถีครับแล้วพอคุณณภัสในฐานะนักการตลาดมืออาชีพพอเห็นตุ้มอย่างเงี้ยไอ้โมเมนต์นั้นเลยใช่ไหมเฮ้ยนี่แหละไมโครโมเมนต์เลยเนี่ยแล้วคุณณภัสพอเห็นปั๊มเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดแล้วมันเกิดในทางบวกเนี่ยคุณณภัสทำยังไงกับมันต่อไอ้คลิปนั้นทำยังไงต่อคือณภัสว่าตอนแรกเราก็คุยกันเราต้องเผยแพร่ที่ไหนต่อหรือเปล่าแต่ณภัสเปิดขึ้นมาดูแล้ว11 ล้านวิวนี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยทุกช่องออกหมดข่าวทุกช่องออกหมดในวันนั้นเราบอกว่าเรายังคุยกันเลยว่าคุณสุทธิชัยคำแบบเนี้ยมีเงินเป็น10 ล้านก็ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้และถึงแม้ซื้อนะก็จะไม่ได้อารมณ์อย่างนี้ครับมันไม่ได้ค่ะคือแต่สิ่งนี้ถามว่าอันนี้กลับไปพูดถึงพอเราพูดถึงเรื่องการสร้างแบรนด์ที่ดีอะค่ะแบรนด์ที่ดีต้องเกิดจากเนื้อในตัวเองถูกต้องเลยอันนี้ยืนยัน 100% เลยว่าถ้าบริการไม่ดีถ้ามีอะไรหงุดหงิดทำอะไรที่โรงพยาบาลหมอก็ไม่ค่อยสนใจนางพยาบาลก็ไม่ดีกว่าจะพูดกันรู้เรื่องนานเนี่ยก็จะไม่ได้วิดีโอคลิปอันนี้ไม่ได้อารมณ์นี้เลยอันนี้จะได้วิดีโอคลิปเหมือนกันแต่ตรงกันข้ามใช่ไหมโอ้อันนั้นยุ่งเลยต้องไปแก้ข่าวทำไมอะไรคือนภัสถึงบอกว่าการถูกพูดโดยบุคคลที่3การถูกพูดถึงเราโดยบุคคลที่3และพูดจากความจริงใจพูดจากการไม่ได้เกิดจากการให้อามิสสินจ้างไม่ได้เกิดจากการให้เงินพูดจากความจริงใจและพูดจากคนที่เรียกว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงในการใช้การบริการของเราจริงๆใช่อันนี้ค่ะเลอค่าที่สุดถูกต้องคุณสุทธิชัยในที่สุดแล้วเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าการตลาดของแบบของโรงพยาบาลการตลาดที่ดีที่สุดคือการตลาดแบบบอกต่อ
ถูกต้องเลย ยังไงการบอกต่อก็ ถูกต้องเลย ก็ ครับ คือการตลาดที่ดีที่สุดของโรงพยาบาล ถูกต้อง แต่พอเรามาถึงในยุคของดิจิทัลแล้ว ครับ ทำอย่างไรที่เราจะทำให้การบอกต่อนั้น อืม เกิดขึ้นและขยายผลไปได้ ถูกต้อง ในอัตราที่มันทั่วถึงคือดิจิทัลเนี่ยช่วยแค่ ถูกต้อง ขยายผล ถูกต้อง และก็ แต่ตัว ต้อง เรา ธรรมชาติ ต้องดีก่อน ต้องดีก่อน และต้องเป็น ใช่ ธรรมชาตินะการบอกต่อ ไม่ใช่ ถูก เป็น ค่ะ การรู้ว่าเป็นการเตรียมการเป็นการขอร้องเป็นการบังคับเป็นอะไรก็ตามแต่มันต้องธรรมชาติ ค่ะ แบบที่เห็นกรณีลิเดียกับแบทฟิลด์ ใช่ค่ะ อืมอืม ใช่ อืม ถูก ดังนั้น ค่ะ ดังนั้นมันสนุกท้าทาย แล้วก็แน่นอนเราไม่รู้ว่าโควิด-19มันจะจบเมื่อไหร่จบอย่างไรเนี่ยมองยังไงครับในฐานะเป็นคนที่ต้องทำการตลาดให้โรงพยาบาล คือนภัสว่าอยากเสนออันนี้ค่ะ ว่า ครับ เวลาสมมติเวลาเกิดทุกครั้งที่เกิดวิกฤตขึ้นเนี่ย ครับ ให้เราลองดูนะคะ เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ยตัวตนหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรของโรงพยาบาล หรือของบริษัทอะไรก็แล้วแต่ ครับ สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวที่องค์กรจะงัดออกมารับมือกับวิกฤตนั้น อืม โดยที่เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ครับ ก็เพราะมันเป็นตัวตนเรา มันเป็นจุดแข็งเรา มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน DNA ของเรา ถูกต้อง โดยเฉพาะเวลาเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะสะท้อนออกมาให้เห็น ครับ ในวิธีการคิด อืม วิธีการตัดสินใจ ครับ วิธีการปฏิบัติต่อลูกค้าปฏิบัติต่อคนไข้ปฏิบัติต่ออ ม พนักงาน ครับ มันจะเห็นเรียกว่าก็จะเห็นเนื้อแท้ที่แท้จริงของ ค อ รับ งค์กรออกมา ครับ นะคะ ครับ ก็เหมือนเวลาที่เรามี reaction ต่ออ ม ต่อสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง มันก็เป็น reaction จากตัวตนของเรา ถูก ค่ะ ต้อง ทีนี้คราวนี้ก็มาว่ากันถึงวัฒนธรรมองค์กร อืม ถ้าอย่างบำรุงราษฎร์เองเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรหรือว่าจุดแข็งของเราที่เรามั่นใจว่าเป็น area ที่เราโอนจริงๆ ก็ได้แก่อันที่หนึ่งคือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย ครับ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้ทุกคนก็ทราบกันดีว่า อือฮึ ในเรื่องของมาตรฐานการดูแลเนี่ยที่เราได้เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในเอเชียที่ได้รับ JCI นะคะแล้วตัวเราเองเราก็ผ่านการ accredit ที่เราเรียกว่า GHA หรือว่า ครับ การ accredit ของทางเรียก medical tourism ใช่ครับ นะคะ ครับ น่าจะเป็นโรงแรกนอกอเมริกาที่ได้ตัว อืม GHA ครับ นะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือบำรุงราษฎร์ทำอะไรก็ตามเนี่ยใช้คนไข้เป็นศูนย์กลาง อืม ในทุกสิ่ง ครับ ที่เราทำมันต้องคิดถึงคนไข้ก่อน ถูกต้อง เพื่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าการบริบาลด้วยความเอื้ออาทร อืม ใช่ไหมคะ ต้องใช้คนไข้เป็นศูนย์กลาง มีคำนี้ สิ่ง ไหม เหล่า ครับ นี้ มีคำ patient centric ไหมก็มี patient customer centric centric ใช่ไหม ใช่ อืม อยู่ในคีย์เวิร์ดอยู่ในพิลาร์ อืม ของคีย์เวิร์ดของบำรุงราษฎร์เลยนะ ครั คะ บ patient centric หรือ อืม compassionate caring อืม แต่พูดถึงคนไทยนะก็ได้เปรียบอยู่แล้วในเรื่องของ compassionate caring ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมา apply กับธุรกิจโรงพยาบาล ใช่ จะมีใครไหว้ได้อย่างคนไทยไหว้อะค่ะ ใช่ใช่ ใช่ไหม อัน คะ นี้เป็น new หรือ normal หรือ นะ จะมีใครแสดงออกถึงอาการความห่วงใยเพราะมันอยู่ใน DNA ของชาติเรา ถูกต้องมันไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องบังคับ มันเป็นสิ่งก็เห็นเราก็เห็นกันอยู่จากสถานการณ์โควิดนะ ครั คะ บ ทีนี้พอเกิด crisis ขึ้นปั๊บจะเห็นเลยว่าบำรุงราษฎร์ก็คลี่เอาเรื่องมาตรการคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยนี่ออกมาใช้เลย อืม ทุกวันนี้ก็ใช้ลิฟต์เรามีลิฟต์ที่จะให้คนไข้ขึ้นเนี่ยนะคะ อืม เราเลยแยกลิฟต์เด็กออกมาเลย อ๋อ lift เด็กอ๋อ ให้เด็กขึ้น อ๋อ มีลิฟต์ให้เด็กขึ้นโดยเฉพาะเลย อืม แล้วก็ให้ขึ้นกับผู้ปกครอง ครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปปะปนกับผู้ป่วยจำนวนมาก อืม นะคะ อืม แยกลิฟต์เด็กแยกอาคารที่เรียกว่าเป็นอาคารที่ดูแลเรื่องของโรคหวั ครั ด บ หรือคนที่อาจจะสงสัยว่าตัวเองเนี่ย อืม มีอาการของโควิดหรือเปล่าถูกแยกอาคารออกมาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ครับ นะคะ อืม ใช้เรื่อง detached zone เข้ามาช่วย อืม นะคะ อืม การตรวจคัดกรองอะไรต่างๆ การ ครับ ทำคุณภาพเรื่องของความปลอดภัยในห้องผ่าตัดเรื่องของความปลอดภัยในการใช้บริการฉุกเฉินอะไรต่าง อืมครับ ๆ พวกนี้ก็มันก็ออกมาจาก DNA แล้วมันก็ส่งมอบให้เป็นการบริการให้กับคนไข้ ครับครับมันเป็นคู่มืออยู่หรือว่าแน่นอนโควิดเกิดเนี่ยไม่มีการเตือนล่วงหน้าเท่าไหร่ มันเกิด ใช่ จากการตัดสินใจจากการต้องมี early action ต้อง react เร็วต่อสถานการณ์ใช่ไหมครับ
มันใช่ค่ะมันเกิดจากสองอย่างนะคะว่าหนึ่งมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราสะสมกันมาปีนี้เรา40 ปีนะคะประสบการณ์จากเราสะสมก็คือเราเคยเจอเคสของ อีโบ เมอ ลา ร์ซาร์อีโบลาแล้วล่าสุดเมอร์สเนี่ยบำรุงราษฎร์คือโรงพยาบาลที่ไปดีเทคเจอคนไข้เมอร์สถึง2 รายเพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่ไฮโปรไฟล์กับทางกลุ่มตะวันออกกลางใช่ไหมคะไปดีเทคเจอเมอร์สพวกเนี้ยมันก็จะถูกเก็บไว้ใน archive หรือจะถูกเก็บไว้ใน knowledge management ของเราถึงเวลาเราดึงลิ้นชักออกหยิบเอามาใช้เอามา apply ใช่ครับครับแน่นอนว่าตลาดช่วงนี้เมื่อเดินทางไม่ได้ต่างๆเนี่ยตลาดต่างประเทศของบำรุงราษฎร์ก็จะหายไปหดตัวไปเยอะการตลาดช่วงนี้ท้าทายอะไรบ้างในการที่จะให้รอให้เขากลับมาหรือเราสื่อกับเขาตลอดเวลาถึงแม้เขาจะยังมาไม่ได้สองอย่างนะคะอันที่หนึ่งเราก็มี teleconsultation ที่บรรดาประเทศต่างๆที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ผู้ป่วยที่อาจจะมีอาการของ chronic disease นะคะอาจจะมีอาการของมีอาการเรื้อรังในบางอย่างเนี่ยก็สามารถใช้ teleconsultation ที่จะปรึกษากับหมอของเราได้นะคะหมอที่เราใช้ในการทำ teleconsultation ก็เป็นหมอจริงๆจะได้คุยกับคุณหมอตัวจริงเลยนะคะโดยเฉพาะในประเทศที่ใกล้เคียงกับเราเมื่อกี้ที่คุณสุทธิชัยพูดว่าเราก็ต้องพยายามสื่อสารกับเขาคือพยายามเขาเรียกว่า keep a stickiness เอาไว้ใช่ไหมคะเรื่องของเหนียวไว้เหนียวแน่นไว้เหนียวกันไว้ก่อนเขารักษาความเหนียวแน่นกันไว้ก่อนเรื่องของลิเดียเนี่ยคุณสุทธิชัยคงทราบดีว่าพวกดาราไทยเซเลบเมืองไทยเนี่ยเขาไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทยใช่ไหมคะดังในจีนดังในเขมรในเวียดนามในพม่าเขมรกับพม่าเนี่ยเป็นคนไข้หลักเป็นกลุ่มคนไข้หลักของเราก็ระหว่างนี้เราก็ส่งวิดีโอลิเดียไปให้ดูเพลินๆไปใช่ให้ดูก็ชอบใจกันใหญ่เราใช้โรงพยาบาลเดียวกับดาราดังเลยนะมันก็ความรู้สึกดีเลยนะนะคะแล้วก็เราก็พยายามทยอยสื่อสารกันเป็นระยะว่าตอนนี้มาตรฐานความปลอดภัยเราไปถึงไหนแล้วเราทำอะไรบ้างนะคะไม่ทิ้งกันค่ะแล้วในขณะเดียวกันแน่นอนจุดแรกเริ่มในการกำเนิดของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองเราก็เกิดมาจากทำเพื่อคนไทยอยู่แล้วครับเราการเปิดคือปณิธานของคุณชินโสพลพานิชหรือตัวท่านชัยเองเนี่ยในการก่อตั้งโรงพยาบาลนี้เราสร้างโรงพยาบาลเอกชนเพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยของเราที่ไม่ต้องไปรักษาที่สิงคโปร์ไม่ต้องไปรักษาประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตลาดไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะใช่ครับการเรื่องของภาพลักษณ์รักษาแบรนด์ก็ต้องแน่นอนมีคนมองว่าโอ้ยบำรุงราษฎร์นี่เป็นไฮเอ็นนะระดับพรีเมียมนะแต่แพงอ่ะก็จะมีคนพูดบ่อยๆแล้วผมเชื่อว่าคุณณภัทรก็ต้องอธิบายบ่อยๆว่ามันมีเหตุมีผลแล้วมันคุ้มค่ายังไงเนี่ยแล้วมีวิธีการที่จะรักษาแบรนด์ว่ามันราคายุติธรรมคุ้มค่าอย่างไรต้องขอบคุณคุณสุทธิชัยที่ถามคำถามนี้เลยค่ะก่อนอื่นชื่อบำรุงราษฎร์นี่บางคนได้ยินแล้วเป็นไงขาสั่นพับสั่นใช่เหมือนต้องขึ้นชกกับแมนนี่ปาเกียวไม่ใช่สั่นโน่นไงได้ยินชื่อแล้วโอ้ใช่คือระดับแชมป์อ่ะค่ะแล้วพ่อขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าจริงนะคะเรื่องราคาก็เป็นเรื่องของ perception คือก่อนอื่นเลยเนี่ยบ้านเราเนี่ยเวลาคิดเรื่องราคาเราคิดราคาจากการเปรียบเทียบระหว่างโรงพยาบาลระหว่างราคาของโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนใช่ครับทีนี้ถ้าถามอันนี้ขอย้อนเล่ากลับไปนิดนึงว่ามาตรฐานของสาธารณสุขไทยหรือว่าโครงสร้างของระบบสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยที่เข้มแข็งมาได้เนี่ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นเหลือของล้นเกล้ารัชกาลที่5นะคะที่ท่านได้ทรงวางรากฐานของสาธารณสุขแล้วก็วางรากฐานของซึ่งนำมาซึ่งโรงพยาบาลรัฐบาลในปัจจุบันที่มีหลายแห่งทั่วประเทศแล้วก็โครงสร้างของโรงพยาบาลรัฐบาลก็คือทำราคาเพื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่นั้นสามารถเข้าถึงการรักษาได้เรียกว่าเป็นสวัสดิการสาธารณสุขของประเทศเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น
ราคาบางอย่างเช่นค่าตอบแทนแพทย์หรือว่าค่ายาค่าอะไรบางอย่างเนี่ยได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลนะคะถึงนำเสนอราคาแบบนี้ได้แต่เอกชนเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนนั้นจำเป็นต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเองนะคะยืนให้ได้เพื่อที่จะทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเลี้ยงพนักงานของตัวเองนะคะเพื่อที่จะดูแลคุณหมอเพื่อที่จะดูแลเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ครบครันนะคะอันนี้หนึ่งอย่างว่าทำไมถึงมี perception ที่แตกต่างกันราคาแตกต่างกันมากระหว่างรัฐกับเอกชนจุดประสงค์ก็แตกต่างกันเอกชนมีหน้าที่ที่จะแบ่งเบาภาระจากภาครัฐบาลนะคะให้ผู้ป่วยที่อาจจะมีทางเลือกเนี่ยได้มาใช้โรงพยาบาลเอกชนทีนี้บำรุงราษฎร์เองก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะเรื่องนี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเรามีการตั้งหน่วยงานที่เราเรียกว่า utilization management ทำเรื่องอะไรทำเรื่องของการดูแลบริหารจัดการทรัพยากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาซึ่ง utilization management เนี่ยระบบนี้เป็นระบบที่อนุญาตให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพนั่นหมายความว่าเราจะสร้างมาตรฐานในการกำหนดและก็ควบคุมราคาการบริการทางการแพทย์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นราคาค่ายาค่าห้องนะคะค่าตอบแทนแพทย์ค่าห้องปฏิบัติการการส่งตรวจแลบอะไรต่างๆเนี่ยค่าการวินิจฉัยต่างๆทีนี้ทำ UM อย่างเดียวไม่พอนะคะ utilization management อย่างเดียวไม่พอต้องทำสิ่งที่เรียกว่า UR หรือ utilization review ด้วยเพราะฉะนั้นสมมุติว่าในการผ่าตัดในแต่ละเคสเนี่ยจะต้องทำ UM ทั้งหมดนะคะเอามาวิเคราะห์วิจัยต้องดูเลยความซับซ้อนของโรคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะสภาพของคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันต้อง tailor made ออกมาเคาะออกมาปังๆเป็นราคาเสร็จแล้วยังต้องให้ UR มา review อีกคล้ายๆกับให้ balance ให้ check and balance กันมา review ดูอีกว่าราคานี้ถูกต้องไหมได้ตามมาตรฐานไหมอ๋ออย่างนั้นเลยเหรอต้องทำอย่างนั้นเลยเพื่อที่ว่ายังไงคะทำให้ตัวเรามีความโปร่งใสให้เกิด good governance ที่ดีตอบที่มาที่ไปได้อธิบายถึงเหตุผลได้แล้วก็สร้างให้คนไข้เกิดความสบายใจไม่ให้ราคามีความเหลื่อมล้ำเช่นโอ้คุณสุทธิชัยมารักคุณสุทธิชัยมากกว่าอีกคนนึงให้ราคาที่ไม่ใช่ไม่ได้ต้องอธิบายได้ให้เป็นธรรมต้องอธิบายได้ว่าทำไมของผมราคานี้ทำไมของอีกคนหนึ่งราคานั้นใช่ไหมใช่จะตอบได้ก็ตอบได้เพราะ complication อาจจะแตกต่างกันนะคะอะไรต่างๆอันนี้ก็จริงๆน่าจะเป็นที่ทีนี้นภัสยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเวลาเรารักษาใครสักคนเนี่ยเราต้องดูความจำเป็นทางการแพทย์ก่อนใช่ครับเช่นสมมติคนนี้เป็นเนื้องอกแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนต้องมีค่าแลบด้วยค่ะก็ต้องส่งแลบเพื่อตรวจวินิจฉัยอะไรบางอย่างเพื่อให้การรักษาได้แม่นยำนะคะหรือว่าบางคนเป็นป่วยมาขอแอดมิดกับเราอาการไม่ได้ร้ายแรงนี่ให้คุณหมอทำวิสิตแค่1 ครั้งต่อ1 วันเพียงพอละบางคนอาจจะจำเป็นต้องทำ3 ครั้งต่อ1 วันแบบนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะคะซึ่งเราจะดูแลให้หรืออย่างที่3บางคนเนี่ยมาอยากผ่าตัดเป็นต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมากยกตัวอย่างเช่นนะคะก็มีการผ่าตัด2 แบบผ่าตัดแบบที่เขาเรียกว่า lateralทั่วไปกับผ่าตัดแบบใช้หุ่นยนต์แขนกลโรบอติกใช้โรบอติกอาจจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ว่าในที่สุดแล้วเป็นยังไงคะแผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวเร็วคอมพลิเคชันไม่มีเสร็จแล้วกลับบ้านได้ก็ประหยัดค่าห้องค่ารักษาค่าดูแลอะไรไปตั้งหลายอย่างก็ในที่สุดแล้วประหยัดกว่าโรงพยาบาลก็จะแนะนำให้แบบนั้นหมอต้องช่วยคิดหมอต้องช่วยคนไข้คิดและหมอต้องทำหน้าที่อย่างมีจริยธรรมคือไม่ใช่ให้บริการเกินกว่าที่คนไข้นั้นควรจะแน่นอนถูกต้องซึ่งคุณหมอของบำรุงราษฎร์เนี่ยเป็นอย่างว่านะคะเป็นคุณหมอที่ผ่านการศึกษามาแล้วเป็นคุณหมอที่มีจิตวิญญาณของความเป็นหมอจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาแนะนำเนี่ยเราให้การรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดตามความจำเป็นอันนั้นคือคีย์เวิร์ดเลยใช่ครับตรงนี้แหละก็ทำให้แน่นอนภาพเนี่ยถ้าอธิบายได้อย่างนี้ผมคิดว่าชัดเจนเหมือนกับว่าเราจะขึ้นเครื่องบินที่บริการดีที่สุดบินตรงเวลานักบินสอบได้อันดับต้นๆของประเทศมีบริการสุดยอดไปถึงที่หมายปลายทางอย่างปลอดภัยเนี่ยก็ต้องแพงหน่อยใช่ไหมตรงนี้ประมาณนั้นใช่ไหมเพราะว่าเรื่องยาอีก
ยานี่พอเอามาแล้วไม่ใช่ไปเก็บที่ไหนก็ได้นะคะมันมีต้นทุนของการดูแลมีต้นทุนตั้งแต่การสั่งซื้อมันต้องทำวิจัยสั่งซื้อยาอะไรดีที่สุดนะคะแล้วก็จนมาถึงเนี่ยวิธีการจัดเก็บยาต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมยาที่แตกต่างกันก็ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันเรามีเภสัชกรกว่า100ชีวิตนะคะในบำรุงราษฎร์ที่เป็นเภสัชกรของเราแล้วเภสัชกรนี่ต้องมี specialist ของเขาอีกเป็นเภสัชกรทางมะเร็งเภสัชกรทางอะไรต่างๆแล้วก็ต้องทำหน้าที่ควบคู่ไปกับทางหมอเพื่อที่จะให้คำปรึกษาเพื่อที่จะให้การวินิจฉัยว่าคนไข้คนหนึ่งเนี่ยคนไข้ตัวไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะเวลาได้รับยาเราได้รับไม่เท่ากันแล้วแตกต่างไปอีกก็มีราคาของต้นทุนยาในการที่ต้องดูแลรักษาถูกต้องเมื่อเราต้องการมาตรฐานสูงเนี่ยเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าปกติแน่นอนแต่แน่นอนไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งก็มีชื่อเสียงมากมีคนไข้ที่มีคุณภาพหรือว่าเป็นคนไข้ที่ทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยแต่ก็ทำช่วยเหลือสังคมด้วยทางการแพทย์ที่อาจจะไม่ต้องเป็นคนไข้มาที่นี่เลยแต่ว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต้องรู้สึกว่าเราต้องเทคแคร์สังคมเหมือนกันค่ะกิจกรรมแน่นอนอยู่แล้วค่ะชื่อบำรุงราษฎร์ก็บอกอยู่แล้วนะคะดูแลประชาชนเพราะฉะนั้นทีนี้เวลาเราดูแลสังคมเนี่ยเราก็คงจะต้องดูแลในเรื่องที่เราถนัดใช่ไหมคะจะให้เราไปทำอะไรที่เราไม่ถนัดนะก็คงไม่ดีแน่เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราถนัดที่สุดก็คือการดูแลในเรื่องของการทำยังไงให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำยังไงให้คนที่เป็นอย่างเช่นคนที่อาจจะเป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคมเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรในแง่ของเชิงสุขภาพเราทำที่เป็นโปรแกรมที่ยืนยาวคือ CSR ที่ดีเนี่ยนอกจากทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วอันที่สองต้องทำในสิ่งที่ยั่งยืนจะยั่งยืนคือทำแล้วไม่ใช่ทำพรุ่งนี้ก็เลิกเปลี่ยนไปทำเรื่องใหม่ต้องทำต่อเนื่องเรามีโครงการทำการผ่าตัดหัวใจเด็กที่มีหัวใจอาการหัวใจพิการแต่กำเนิดครับถามว่าทำไมเราเลือกทำโครงการนี้เพราะประการที่หนึ่งคือเด็กที่มีอาการของหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ยากลำบากมากนะคะในการดำรงชีวิตเหนื่อยก็ง่ายเรียนหนังสือก็จะไม่ไหวเล่นกีฬาก็ไม่ได้เห็นเพื่อนๆเล่นแล้วก็ตัวเองไม่ได้เล่นแล้วก็มีโอกาสที่ว่าจะเสียชีวิตก่อนเวลาอันควรนะคะการที่สองก็คือหายากมากนะคะที่จะหาแพทย์ผ่าตัดหรือว่าแพทย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการแก้ไขเรื่องของหัวใจพิการแต่กำเนิดซึ่งจะต้องใช้แพทย์ที่เป็น specialist จริงๆหัวใจเด็กอันดวงแค่นี้ที่เปลี่ยนแล้วนอกจากแพทย์แล้วยังต้องใช้เภสัชกรทางโภชนากรเฉพาะทางหมอดมยาเฉพาะทางเมื่อเวลาที่เด็กจะฟื้นตัวกลับมาต่างหากค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะคุณสุทธิชัยประมาณ 600,000 ถึง 700,000 อย่างต่ำในแต่ละเคสบำรุงราษฎร์เราผ่าให้ฟรีนะคะมาประมาณเกือบจะ900ดวงแล้วจนถึงทุกวันนี้ฟรีเลยนะค่ะทำ900ดวงแต่ว่าไม่ค่อยพูดที่ไหนไม่ค่อยพูดให้ใครฟังพูดสิต้องพูดสิก็สังคมจะได้รับรู้ครับผ่ามา900ดวงเรื่องทำความดีไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนั่นสิค่ะต้องบอกกล่าวกันจะได้รู้สมมติว่ามีเด็กที่ยากจนแต่ว่ามีปัญหาหัวใจเนี่ยจะได้รู้ว่ามาเนี่ยให้หมอบำรุงราษฎร์เขาช่วยใช่ไหมต้องบอกข่าวใช่แล้วเรามีมูลนิธิเราตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งมูลนิธิเนี่ยก็โดเนทเงินนะคะสนับสนุนเรื่องของโครงการนี้ทุกเดือนเพื่อให้การผ่าตัดแล้วจริงมันมีเด็กที่รอคอยการผ่าตัดอีกเป็นจำนวนมากนะคะก็ถ้าใครที่สนใจก็สามารถบริจาคกันได้เพื่อสมทบทุนกันช่วยเหลือกันนะคะที่มูลนิธิโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับเยี่ยมเลยครับ New Normal สำหรับนักการตลาดมืออาชีพอย่างคุณณภัทรจากนี้ไปสนุกขึ้นเยอะใช่ไหมท้าทายขึ้นเยอะแต่ก็มีโจทย์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยตอนนี้ชื่อเสียงเราดังครับชื่อเสียงแพทย์ไทยเนี่ยตอนนี้ดังแล้วว่าสาธารณสุขไทยโอ้โหระบบดีเยี่ยมทีนี้ทำไงดีครับคุณสุทธิชัยรักษาให้คนรู้จักรักษายั่งยืนให้คนรู้จักใช่ครับใช่แล้วทำไงให้คนรู้จักไปกว่านี้อีกเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันทั้งประเทศเรานี่คือชื่อแบรนด์ไทยแลนด์เลยนะไม่ใช่แบรนด์เฉพาะโรงพยาบาลนะแบรนด์ไทยแลนด์แล้วก็ medical tourism ก็จะโด่งดัง
แม้กระทั่งการ ใช่ ทัวริซึมปกติ ถ้าเขาบอกมาประเทศไทยปลอดภัย สุขอนามัยดี ตั้งแต่คุณเช็คอินขึ้นเครื่องบินลงมาโรงแรมร้านอาหาร และถ้าไม่สบายมีโรงพยาบาลชั้นเลิศของระดับโลกมาเนี่ยนี่คือจุดขายของเราใช่ไหมครับคุณนภัส ค่ะ และแน่นอนคุณนภัสจะต้องมีบทบาทสำหรับสร้างแบรนด์ทั้งให้กับบำรุงราษฎร์และประเทศไทยด้วยนะครับ ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ครับ ว่าจะได้ช่วยทำอะไรบ้าง เยี่ยมเลยครับขอบพระคุณมากเช้าวันนี้คุณนภัสที่มาพูดคุยกัน ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็สนุกสนาน เชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับสำหรับทั้งคนที่สนใจการแพทย์และชื่อเสียงประเทศไทยจากนี้ไปครับ ขอบคุณนะครับคุณนภัสครับ ขอบพระคุณค่ะคุณสุทธิชัย สวัสดีครับ สวัสดีครับ